วัสดีค่ะทุกคน ครูโบค่ะ ทุกคนวันนี้ครูโบดีใจมาก เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าครูโบเจอไอ้นี่ครูโบเจอเข็มหมุดนี่คือเข็มหมุดมีหัวแบบนี้เรียกว่าเข็มหมุดแต่ถ้าเป็นอันนี้เรียกว่าเข็มหรือเข็มเย็บผ้าครูโบเจอเข็มหมุดทุกคนทำไมครูโบต้องดีใจก็เมื่อวันก่อน2-3 วันที่แล้วครูโบทำงานปักมันเป็นงานอดิเรกของครูโบเองครูโบทำงานปักแล้วปักดอกไม้แบบนี้มันต้องใช้เข็มหมุดช่วยด้วยปกติมันใช้แค่เข็มเย็บผ้าแต่ทำงานปักแบบนี้มันต้องใช้เข็มหมุดช่วยด้วยครูโบก็ทำงานปักแล้วพอปักดอกไม้เสร็จครูโบจำได้ว่าครูโบดึงเข็มหมุดออกนั่นคือภาพสุดท้ายที่ครูโบเห็นเข็มหมุดหลังจากนั้นหาไม่เจอหาเข็มหมุดไม่เจอครูโบพยายามหาอยู่ตั้งนานมันหล่นอยู่ตรงพื้นหรือเปล่าไม่มีมันหล่นอยู่ใต้เก้าอี้หรือเปล่าก็ไม่มีใต้โต๊ะก็ไม่มีบนโต๊ะก็ไม่มีอยู่ที่ไหนหรือว่ามันติดอยู่ตรงเสื้อผ้าก็หาแล้วไม่มีหรือว่ามันหล่นอยู่บนที่นอนครูโบก็หาบนที่นอนมันอันตรายมากถ้ามันหล่นอยู่บนที่นอนเวลานอนมันก็อาจจะทิ่มขาทิ่มแขนทิ่มหัวทิ่มตาเราก็ได้มันอันตรายครูโบกลัวมากเพราะว่าตอนเป็นเด็กๆตอนอายุประมาณ9 ขวบ10 ขวบตอนนั้นครูโบเริ่มชอบงานเย็บปักถักร้อยตอนนั้นเริ่มทำตุ๊กตาเองเย็บตุ๊กตาเองตั้งแต่ประมาณ9 ขวบ10 ขวบเย็บตุ๊กตาตัวแรกนี่เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ทำไม่ใช่ตัวแรกนะอันนี้ด้วยทำตอนโตแล้วตุ๊กตาตัวแรกที่ทำตอนเด็กๆไม่รู้อยู่ไหนแล้วครูโบย้ายบ้านบ่อยอาจจะทิ้งไปแล้วก็ได้จำไม่ได้แล้วเวลาเราทำงานเย็บผ้าเข็มเป็นอุปกรณ์สำคัญมากครูโบก็เย็บผ้าเย็บตุ๊กตาแล้วเข็มมันหล่นครูโบก็หาอยู่ที่ไหนครูโบคุกเข่าตอนนั้นนะตอนเด็กๆก็คุกเข่าไปรอบๆแล้วก็หาทุกคนมันน่ากลัวมากตอนนั้นปรากฏว่าครูโบรู้สึกมันเหมือนมีอะไรอยู่ตรงหัวเข่าของเราสมมุติว่าอันนี้เป็นครูโบสมมุติว่าอันนี้เป็นหัวเข่าครูโบรู้สึกทำไมมันรู้สึกแปลกๆตรงหัวเข่าครูโบก็ก้มดูตรงหัวเข่าของตัวเองทุกคนนี่คือเข็มนี่คือหัวเข่าเข็มมันปักครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยปักลงไปครึ่งหนึ่งของเข็มเลยครูโบก็ตกใจมากตอนเป็นเด็กๆ
ทำยังไงดีอะทำยังไงดีก็เอามือดึงออกมันก็ไม่ค่อยออกเพราะว่ามือมันลื่นใช่ไหมเราก็ดึงออกแต่มันน่ากลัวมากไม่มีเลือดไม่ออกเลยเลือดไม่ออกเลยสักหยดแล้วก็มันก็ไม่ได้เจ็บนะมันก็รู้สึกเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นน่ะแต่เราก็รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมหัวเข่าฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าฉันจะเดินได้หรือเปล่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมากลัวมากๆเลยกลัวเข็มกลัวว่าเวลาทำงานน่ะเข็มมันจะหล่นแล้วเราอาจจะนั่งทับแล้วก็คุกเข่าแล้วก็จะทับเข็มอีกเหมือนตอนเป็นเด็กๆวันนี้ก็เลยดีใจมากที่เจอเข็มหมุดแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเล็กๆนะคะที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขในเช้าวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ